พวกเราสาวๆ Pioneer Rocket Sound ได้ที่งาน Motor Expo 2019 ภายในวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ อย่าลืมมาเจอพวกเรานะคะ